เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามาเพื่อนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Nutty Gamer กันนะครับวันนี้ก็จะมาไต่แรงโดยการเล่นตัวน้องหมึกสุดบ้าพลังตัวนี้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับ Nutty Gamer ด้วยนะครับเว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
invincible.